แม้เราจะเชื่อว่ายุคปัจจุบันนั้นคือจุดสูงสุดของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแต่หน้าประวัติศาสตร์กลับบันทึกร่องรอยแห่งภูมิปัญญาอันน่าทึ่งที่อารยธรรมโบราณได้เคยสร้างสรรค์ไว้เทคโนโลยีบางอย่างนั้นล้ำหน้าถึงขนาดที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยังไม่สามารถทำซ้ำหรือทำความเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์กลายเป็นปริศนาที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์มาจนถึงปัจจุบันในคลิปนี้อับดุลเฮทูบจะพาทุกคนไปสำรวจ7ปริศนานวัตกรรมโบราณที่ยุคปัจจุบันนั้นยังแกะรอยไม่ได้ครับการบริโภคอาหารทะเลอาจมีความเสี่ยงจากการปนเปื้อนของโลหะหนักเช่นปรอดสารหนูแคดเมียมและตะกั่วซึ่งส่งผลเสียต่อสมองได้เพื่อเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย Quality Omega 3 Norway Daily คือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดสรรและตรวจสอบความบริสุทธิ์ทำให้คุณได้รับโอเมก้า 3 เพื่อการดูแลสมองอย่างมั่นใจและปราศจากสารปนเปื้อนสนใจสั่งซื้อหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ quality.asia/abdul-mystery หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเหล็กดัมมัสกัสคือหนึ่งในเทคโนโลยีด้านโลหะวิทยาที่ก้าวหน้าที่สุดในประวัติศาสตร์ถูกผลิตขึ้นครั้งแรกราวปีค.ศ. 500โดยช่างตีเหล็กในแถบตะวันออกกลางด้วยคุณสมบัติที่เหนือกว่าเหล็กทุกชนิดในยุคเดียวกันตำนานได้กล่าวขานถึงความคมของดาบดัมมัสกัสว่าสามารถตัดผ้าไหมที่ลอยอยู่ในอากาศให้ขาดได้อย่างง่ายดายคุณสมบัติพิเศษนี้ไม่ได้มาจากความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากความเหนียวที่ทำให้ใบดาบคงความคมได้ยาวนานกว่าปกติและมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดคือลวดลายคล้ายคลื่นน้ำที่ปรากฏบนเนื้อเหล็กหัวใจสำคัญของเหล็กดัมมัสกัสไม่ได้อยู่ที่เทคนิคการตีขึ้นรูปแต่เป็นวัตถุดิบพิเศษจากอินเดียที่เรียกว่าเหล็กวูดซึ่งมีส่วนผสมของธาตุอย่างวาเนเดียมเจือปนอยู่แม้ในปริมาณเพียงเล็กน้อยแต่ก็เป็นกุญแจสำคัญที่สร้างทั้งคุณสมบัติและลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ทว่าเทคโนโลยีนี้กลับเลือนหายไปในศตวรรษที่19โดยมีสาเหตุหลักมาจากการเปลี่ยนแปลงของแหล่งแร่ในอินเดียทำให้แร่เหล็กในยุคหลังขาดองค์ประกอบทางเคมีที่จำเป็นแม้ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์จะสามารถวิเคราะห์ส่วนประกอบของเหล็กดัมมัสกัสได้แต่การสร้างเหล็กดัมมัสกัสให้มีคุณภาพเทียบเท่าต้นฉบับยังคงเป็นสิ่งที่ท้าทายวงการวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เรื่องราวของแก้วยืดหยุ่นโรมันเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีแห่งตำนานของจักรวรรดิโรมันที่แม้จะยังไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีมายืนยันแต่ก็ปรากฏอยู่ในบันทึกของนักประวัติศาสตร์หลายคนเช่นเพลโตนิอุสในงานเขียนเรื่องซาติริคอนและพลีนีผู้อาวุโสในหนังสือ Naturalis Historia บันทึกกล่าวถึงช่างทำแก้วคนหนึ่งที่ได้นำถ้วยแก้วชนิดพิเศษเข้าถวายแด่จักรพรรดิไทเบีเรียสทีซ่าเมื่อจักรพรรดิทรงโยนถ้วยลงบนพื้นถ้วยใบนั้นกลับไม่แตกแต่เกิดรอยบุบขึ้นมาแทนจากนั้นช่างทำแก้วได้ใช้ค้อนขนาดเล็กเคาะถ้วยจนกลับคืนสู่สภาพเดิมอย่างน่าอัศจรรย์เมื่อจักรพรรดิไทเบีเรียสตรัสถามว่ามีผู้ใดรู้วิธีการทำแก้วชนิดนี้อีกหรือไม่ช่างทำแก้วทูลตอบว่ามีเพียงเขาผู้เดียวแต่แทนที่จะได้รับรางวัลเขากลับถูกสั่งประหารชีวิตจักรพรรดิไทเบีเรียสทรงมีเหตุผลว่าหากเทคโนโลยีนี้แพร่ออกไปจะทำให้มูลค่าของโลหะมีค่าอย่างทองคำและเงินลดลงซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของจักรวรรดินักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่สันนิษฐานว่าแก้วชนิดนี้อาจมีส่วนผสมของกรดบอริกหรือบอแร็กซ์ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตแก้วโบโรซิลิเกตที่มีความทนทานสูงในปัจจุบันเทคนิคการหล่อบรอนซ์แบบลอสแว็กหรือซีแปดูถือกำเนิดขึ้นมานานกว่า 6,500 ปีและถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จทางเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติผลงานชิ้นเอกที่สะท้อนถึงความเชี่ยวชาญขั้นสูงสุดคือประติมากรรมบรอนซ์จากยุคกรีกโบราณอย่างนักรบแห่งเลียสซึ่งเป็นตัวอย่างของความสมบูรณ์แบบที่ยังไม่มีใครสามารถทำซ้ำได้ประติมากรรมทั้งสององค์นี้ถูกค้นพบโดยสเตฟานโน มาเรตตินีใกล้มารีนาดีเรอาเช่ในทะเลที่อยู่ใกล้ชายฝั่งอิตาลีใต้เมื่อปี 1972 เผยให้เห็นความซับซ้อนของการหล่อบรอนซ์แบบกลวงรูปสลักเกือบ 2 เมตรแสดงรายละเอียดทางกายวิภาคได้อย่างสมจริงตั้งแต่กล้ามเนื้อเส้นเลือดไปจนถึงเส้นผมดวงตาทำจากหินปูนและแก้วส่วนริมฝีปากและรายละเอียดอื่นๆทำจากทองแดงและเงินซึ่งสร้างความสมจริงได้อย่างน่าทึ่ง
ความท้าทายของเทคนิคนี้ไม่ได้อยู่ที่ขั้นตอนการหล่อเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่ความเชี่ยวชาญในการควบคุมตัวแปรที่ซับซ้อนทั้งการรักษาความหนาของผนังบอนซ์ให้สม่ำเสมอการจัดการการกระจายความร้อนและการคำนวณการหดตัวของโลหะอย่างแม่นยำซึ่งต้องอาศัยความเข้าใจในคุณสมบัติของโลหะและประสบการณ์ที่สั่งสมมาหลายชั่วอายุคนแม้ปัจจุบันเราจะเข้าใจหลักการของเทคนิค Lost Wax แต่การสร้างผลงานให้มีคุณภาพเทียบเท่าช่างโบราณยังคงเป็นสิ่งที่ท้าทายการที่ประติมากรรมบรอนซ์จากยุคกรีกโบราณอย่างนักรบแห่งเรสสามารถคงสภาพอยู่ได้นานกว่า 2,500 ปีใต้ท้องทะเลคือเครื่องพิสูจน์ถึงคุณภาพการหล่อที่เหนือกว่ามาตรฐานสมัยใหม่อย่างชัดเจนสถาปัตยกรรมคอนกรีตของโรมันมีความทนทานอย่างน่าอัศจรรย์วิหารแพนธีออนในกรุงโรมซึ่งมีอายุเกือบ 2,000 ปียังคงเป็นเจ้าของสถิติโดมคอนกรีตที่ไม่เสริมเหล็กที่ใหญ่ที่สุดในโลกขณะที่คอนกรีตสมัยใหม่มักเริ่มเสื่อมสภาพในเวลาเพียง 50-100 ปีปริศนาเรื่องความแข็งแกร่งของคอนกรีตโรมันจึงท้าทายนักวิทยาศาสตร์มาอย่างยาวนานในอดีตนักวิจัยเชื่อว่าความลับอยู่ที่วัสดุพอโซลานิกเช่นเท่าภูเขาไฟแต่การวิจัยล่าสุดในปี 2023 จากมหาวิทยาลัย MIT และ Harvard ในวารสาร Science Advance ได้ค้นพบความลับที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นจากการศึกษาตัวอย่างคอนกรีตโบราณพวกเขาพบก้อนแร่สีขาวขนาดเล็กที่เรียกว่าลามคลัสซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นข้อบกพร่องแต่ผลการวิเคราะห์เผยว่าก้อนแร่เหล่านี้เกิดขึ้นจากอุณหภูมิที่สูงมากบ่งชี้ว่าชาวโรมันใช้เทคนิคที่เรียกว่าการผสมร้อนโดยใส่ปูนขาวที่ยังไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำลงไปในส่วนผสมโดยตรงความมหัศจรรย์ของลามคาสคือความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองเมื่อเกิดรอยแตกในคอนกรีตน้ำที่ซึมเข้าไปจะทำปฏิกิริยากับก้อนแร่เหล่านี้เกิดเป็นสารละลายแคลเซียมคาร์บอเนตที่ตกผลึกและอุดรอยแตกจนสนิทผลการทดลองพบว่าคอนกรีตที่สร้างตามแบบโรมันสามารถซ่อมแซมรอยแตกได้เองภายในเวลาเพียง2 สัปดาห์แม้จะค้นพบกลไกดังกล่าวแล้วแต่การควบคุมกระบวนการผสมร้อนให้ได้คุณภาพที่สม่ำเสมอเทียบเท่าชาวโรมันยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่งทำให้เทคโนโลยีนี้ยังคงเป็นภูมิปัญญาแห่งอดีตที่รอการฟื้นฟูในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 นักวรรณคดีนามว่าเซอร์ฟรินเดอร์สเพทรีได้ค้นพบหลักฐานที่สั่นสะเทือนความเชื่อเกี่ยวกับเทคโนโลยีของอียิปต์โบราณร่องรอยเครื่องมือบนหินแกรนิตและบาซัลต์ที่พบในกิซ่าแสดงให้เห็นถึงอัตราการตัดและความแม่นยำที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้สำหรับยุคสมัยนั้นต่อมาวิศวกรอย่างคริสโตเฟอร์ดันได้วิเคราะห์หลักฐานเหล่านี้และสรุปว่าชาวอียิปต์โบราณอาจครอบครองเทคโนโลยีการตัดหินที่เรายังไม่สามารถทำความเข้าใจได้หลักฐานชิ้นสำคัญคือร่องรอยการตัดบนหินแกรนิตซึ่งบ่งชี้ถึงอัตราการตัดที่อาจเร็วถึง 42 มิลลิเมตรต่อนาทีเมื่อเทียบกับสิทธิบัตรเลื่อยตัดหินแกรนิตที่ใช้ใบมีดฝังเพชรในปี 2003 ซึ่งระบุอัตราการตัดไว้ที่ 30 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนี่เท่ากับว่าเทคนิคของอียิปต์โบราณอาจเร็วกว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ถึง 84 เท่าในทางกลับกันการทดลองของนักโบราณคดีเดนนิสสต็อกที่พยายามเลื่อยหินแกรนิตด้วยเลื่อยทองแดงและทรายตามทฤษฎีกระแสหลักกลับทำความเร็วได้เพียง 2-3 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นซึ่งช้ากว่าหลักฐานที่ค้นพบอย่างมหาศาลความลึกลับยิ่งทวีความซับซ้อนเมื่อพิจารณาถึงปริมาณงานหินแข็งที่ชาวอียิปต์โบราณสร้างขึ้นตั้งแต่เสาโอเบลิสขนาดมหึมาไปจนถึงโลงหินแกรนิตน้ำหนักหลาย10 ตันในสุสานใต้ดินเซราเปียมแห่งซักคาราสิ่งเหล่านี้บ่งชี้ว่าพวกเขามีเทคโนโลยีการตัดหินที่ก้าวหน้าอย่างยิ่งยวดและเป็นเทคโนโลยีที่ได้สูญหายไปกับกาลเวลาโดยสมบูรณ์ไฟกรีกคืออาวุธเพลิงอันเรื่องชื่อที่ช่วยให้จักรวรรดิไบแซนไทน์สามารถปกป้องกรุงคอนสแตนติโนเปิลจากการรุกรานทางทะเลได้นานหลายศตวรรษอาวุธลึกลับนี้ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายตั้งแต่ศตวรรษที่ 7ไฟกรีกถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยสถาปนิกนามว่าคาลินิกอสแห่งเฮลิโอโพลิสผู้คิดค้นส่วนผสมของเหลวที่สามารถติดไฟได้อย่างรุนแรงและมีคุณสมบัติพิเศษคือไม่สามารถดับได้ด้วยน้ำอาวุธนี้มักถูกใช้งานบนเรือรบโดยใช้เครื่องพ่นที่เรียกว่าไซฟอนฉีดของเหลวเพลิงเข้าใส่เรือของศัตรูทำให้เกิดเสียงดังและกลุ่มควันขนาดใหญ่สร้างความตื่นตระหนกและความหวาดกลัวแก่ข้าศึกเป็นอย่างมากสูตรการผลิตไฟกรีกนั้นถือเป็นความลับสุดยอดของจักรวรรดิ
นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าส่วนประกอบหลักอาจเป็นปิโตรเลียมดิบผสมกับยางไม้และสารเคมีอื่นๆเช่นดินประสิวหรือปูนขาวการสูญหายของเทคโนโลยีนี้คาดว่าเกิดจากความวุ่นวายทางการเมืองประกอบกับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการรบที่หันไปเน้นการรบทางบกมากขึ้นจนองค์ความรู้นี้ได้เลือนหายไปในที่สุดเครื่องวัดแผ่นดินไหวของจางเหิงคือหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่น่าทึ่งที่สุดของจีนโบราณจางเหิงเป็นทั้งนักดาราศาสตร์นักคณิตศาสตร์และวิศวกรในสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันออกเขาได้สร้างเครื่องมือชิ้นนี้ขึ้นในปีค.ศ. 132อุปกรณ์นี้มีลักษณะเป็นภาชนะทองสำริดขนาดใหญ่ประดับด้วยหัวมังกร8หัวตามทิศทางหลักทั้ง8ในปากของมังกรแต่ละตัวจะคาบลูกบอลทองสำริดไว้ส่วนเบื้องล่างมีคางคกทองสำริดอ้าปากรอรับลูกบอลกลไกภายในเชื่อว่าเป็นระบบลูกตุ้มที่ไวต่อแรงสั่นสะเทือนเมื่อเกิดแผ่นดินไหวลูกตุ้มจะแกว่งไปกระตุ้นกลไกให้ปากของมังกรที่หันไปทางศูนย์กลางของแผ่นดินไหวอ้าออกทำให้ลูกบอลตกสู่ปากคางคกเบื้องล่างเกิดเป็นเสียงดังเพื่อแจ้งเตือนและบ่งชี้ทิศทางบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดคือในปีค.ศ. 138เครื่องมือของจางเหิงสามารถตรวจจับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในมณฑลหลงซีซึ่งอยู่ห่างจากเมืองหลวงลั่วหยางไปกว่า644กิโลเมตรได้ทั้งที่ไม่มีผู้ใดในเมืองหลวงรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเลยแม้แต่น้อยปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์จีนพยายามสร้างเครื่องวัดแผ่นดินไหวของจางเหิงขึ้นใหม่โดยใช้เพียงเทคโนโลยีและวัสดุที่มีในยุคนั้นแต่ยังไม่มีแบบจำลองใดที่สามารถทำงานได้ใกล้เคียงกับความแม่นยำตามที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ทำให้สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ยังคงเป็นปริศนาทางวิทยาศาสตร์ต่อไปเรื่องราวของเทคโนโลยีที่สูญหายเหล่านี้เป็นเครื่องย้ำเตือนว่าภูมิปัญญาของคนโบราณนั้นยิ่งใหญ่และซับซ้อนเกินกว่าที่เราเคยคาดคิดยิ่งเราแกะรอยแนวคิดเหล่านี้ย้อนกลับไปไม่ได้ยิ่งตอกย้ำให้เราตระหนักถึงคุณค่าของการบันทึกและส่งต่อองค์ความรู้เพื่อไม่ให้มรดกทางปัญญาของมนุษยชาติต้องเลือนหายไปกับกาลเวลาอีกครั้ง